nella lana ชิบุรุตะ เคโคปาโล เบสซี่ได้มีโอกาสไป would love to go to Argentina เคโกปาโร เช โบรุโตเคโกปาโรเคโกปาโลเคโกปาโรได้ไม่เคโกปาโด Sharakun โอเค เคโกปาโร Hi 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 how are you? Thank you so much for meeting me. Thank you so much for Thank interview me First, I'd like to introduce myself. I'm Maggie. I'm a YouTuber and journalist from Argentina, and I make reaction videos to Shield series. And joining me today is Tima, who will be translating the interview for me. สวัสดีค่ะก็สำหรับคุณมักกี้นะคะเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็น journalist ที่ประเทศอาร์เจนตินานะคะแล้วก็ชื่อที่มานะคะจะเป็นล่ามในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ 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 Okay, let's start with the first question. What was the most challenging part of playing Preu and Mean? สำหรับคำถามแรกเลยนะคะอะไรที่เป็นส่วนที่ท้าทายที่สุดในการรับบทเป็นแพรวแล้วก็หมินคะ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของคาแรคเตอร์ด้วย ที่มีความต่างจากตัวเรามากๆเลยด้วยความที่มิมกับแพรวอายุไล่เรียกกัน แต่ว่าความใกล้เคียงค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากๆเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องคาแรคเตอร์ okay. So basically the age of the character and meme like her real life like is not that like different, but what makes different is the character, like her personality and the role that she took as a Prel, right? Yeah, so that is quite slightly challenging for her. ของวิวว่าเป็นเรื่องที่ต้องเล่นให้เห็นว่าการไปชอบผู้หญิงคือสิ่งใหม่ เพราะส่วนตัววิวคือรู้สึกว่า อันนี้ไม่ใช่สิ่งใหม่ เรารู้สึกว่าก็ปกตินี่คือคนปกติชายหญิงหรือว่า ไม่ว่าจะเพศอะไรคือปกติ เพราะฉะนั้นแต่ว่าตัวมินเขาต้องแสดงให้เห็นว่าเขาไม่กล้าที่จะลองไม่กล้าที่จะเข้าโลกใบใหม่เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้คนดูเห็นว่าเขามาจากที่ทั้งชีวิตเขามีแต่ผู้ชายจริงๆอะไรอย่างเงี้ย Okay. So basically for her, what is most challenge things is that like as Min, so she is like come from the like background that like around surrounded with guys with men, but so she had like she afraid to she thinks that liking girl it's something new, but actually for Will she think that is normal, so this part is challenge for her to play that to like girl or have some feeling to the girl. It's something new because for her it's already normal. Okay, and what do you think these characters have taught you? ของหนูคิดว่าแพลวน่าจะสอนเรื่องให้รู้จักการใจเย็น เพราะว่าแพลวเขามีความที่ชัดเจนมาตั้งแต่แรกเลยว่าชอบคนนี้ แล้วบางทีค่อนข้างที่จะแบบคาดหวังว่าจะต้องแบบชัดเจนเลยทั้งที่เขาก็เพิ่งจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องแบบต้องใจเย็นต้องค่อยๆให้เวลาเขาด้วยและอีกเรื่องหนึ่งหนูรู้สึกว่าเขาน่าจะสอนเรื่องการแสดงความรู้สึก แล้วก็การแสดงแบบความรัก เพราะหนูเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าคาแรคเตอร์หนูกับแพรวมันต่างกัน แพรวเขาเป็นคนแสดงออก แต่หนูเป็นคนเก็บความรู้สึกเป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออก ใช่ มันก็เลยพอได้มาลองเล่นบทนี้ก็รู้สึกว่าบางอย่างมันก็แสดงออกไปมัน
มันก็น่ารักดีก็รู้สึก Mm. ทำให้แบบได้เรียนรู้เนี่ยค่ะ Okay, so basically what taught her, like she got like two things that she learned from the character. So the first thing is like to be like being calm, because like Prel, the character of Prel, like she knows who she likes. She know that she like Min from the beginning, so it's like very obvious, but she has to be like patient. She has to like taking time and being like calm, because she also need to like have the space for Min to like processing everything. And the second thing that she learned from Prel, it's like to express about the feeling more, because as she mentioned earlier in the first question, that like her personality, like as Mim and Prel, is slightly different, because like her personality, her real personality, she's like not that like showing a lot of like emotion or love toward people, but from taking these roles, like she learns that sometimes like being like showing the love to others is something very cute. จริงๆเรื่องที่ชอบในตัวมินเนี่ยมันคล้ายวิวหลายส่วนมันเลยทำให้รู้สึกว่าวิวไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมินมากแต่ว่าเรียกว่ามาเพิ่มดีกว่าหมายถึงว่าสิ่งที่มีอยู่แล้วความมั่นใจหรือความตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ในตัวเองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราไปคิดแบบลงลึกมากขึ้นในเรื่องนั้นๆให้ตัวละครมินมันชัดขึ้นมามันเลยทำให้เราย้อนดูกับตัวเองแล้วมันก็เหมือนช่วยส่งเสริมให้มากกว่าเดิมมีความมั่นใจกว่าเดิมเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นตรงไปตรงมาซื่อสัตย์กับความรู้สึกมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ Okay, so basically like for View, she's seeing that the characters as Min and View is quite like similar. So what she didn't like learn much, but what she got is that something that adding in her like experience. So she being like more confident and being like more honest to herself, and like being doing these characters like help her have a self-reflection of like being like if you want to be yourself, so you can be like these kind of things. And I don't know if you are familiar or have seen The L Word, the show, but right now you are starring in a series with a similar concept featuring multiple sapphic couples. How does it feel for you to be part of a project that for the first time in Thailand brings together several well-known couples in one series? ไม่แน่ใจว่าทั้งสองคนเคยดูซีรีส์เรื่อง The L Word ไหมคะ มันเป็น GL The L Word L มันเป็นซีรีส์แบบว่าเอ่อซีรีส์แบบเรสเบี้ยนหลายๆคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันค่อนข้างเก่าแล้วตั้งแต่2004อย่างเงี้ยใช่ค่ะคือเขาอยากจะสื่อว่าคือแบบคือก่อนหน้าเนี้มันเคยมีเรื่องซีรีส์เรื่องนี้ที่มันเป็นแบบดังมากเลยมันจะเป็นฝั่งแบบฝั่งอเมริกาฝั่งอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแคนาดาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีเนี้ยเขาอยากจะรู้ว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ครั้งนี้ที่แบบว่าเป็นการรวมแบบหลายๆคู่ไว้ในซีรีส์เรื่องหนึ่งอะค่ะแล้วก็แบบคือได้เป็นส่วนเป็นพาร์ทเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้อะค่ะ จริงๆดีใจมากที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้เพราะว่า ใช่ เป็นโปรเจกต์ใหญ่จริงๆเป็นครั้งแรกของทาง GVMTV ใช่ ที่แบบรวบรวมผู้หญิง3คู่ไว้ในเรื่องเดียว แล้วก็มีผู้หญิงมาอีก ก็คือเป็นเรื่องที่มีแต่ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงทั้งเรื่องเลย ก็เลยรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่มันสะท้อนกับชีวิตจริง Okay, so I'm very happy and like very honored to be part of this big project. Like actually, like it's like for GMM Grammy that gathering all like three couples
like GL couples together. It's very big project, and I'm like so honored to be part of it, like, and to be part of like deliver the message of like so many message through this series. ค่ะ หนูก็รู้สึกเหมือนพี่วิวเลย ด้วยความที่แบบมันดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ อย่างที่พี่วิวบอกว่ามันเป็นแบบโปรเจกต์ใหญ่ของทางจิม MTV ที่รวมแบบผู้หญิงไว้ด้วยกันเนี่ยค่ะในฐานะแบบ GL ก็เลยรู้สึกแบบดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ Okay, so basically I feel exactly the same as View, and excited and so happy to be part of this project. And at the beginning of the series, Min is very serious with Prao, while Prao is more outgoing because all she wants is to win her over. In real life, what roles do each of you usually take on between the two of you? วิวเป็นฝ่ายมิน Okay. วิวก็คงเป็นฝ่ายแพ้ว Okay, so for View, she is like more like Min. แล้วก็สำหรับคุณมิมคือคล้ายกับแพรวใช่ไหมคะ ค่ะก็เขาเป็นมินเราก็ต้องเป็นแพ้วละ Okay, so if View is หา Min, so like Mim is แพรว Se me Yeah. imaginaba. เหมือนที่คิดไว้เลย Okay. Min has always been surrounded by Sapphic women. She even lives with one, but she only starts questioning this part of her identity when she meets Prao. What did Min see in Prao that what make her think I'm straight, but she's making me question everything? And what did Prao see in Min that made her think she's straight, but I can make change her mind? อย่างแรกเลยจริงๆแล้ว มินไม่ได้ล็อกตัวเองไว้ว่าเป็นสเตรทค่ะ แต่ว่าทั้งชีวิตของมินน่ะคือมินอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งก็คือแฟนเก่าที่เลิกไปแล้วเนี่ยมาตลอดทำให้มินคิดว่าตัวเองเป็นสเตรทแต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้ล็อกไว้ว่าฉันชอบแต่ผู้ชายก็คือเป็นสิ่งหนึ่งก็คือมินไม่ได้ล็อกไว้ว่าตัวเองเป็นสเตรทแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือมินในเรื่องของความสัมพันธ์ทั้งชีวิตของมินนะคะเหมือนปาร์คก็คือแฟนเก่าของมินน่ะเขาสร้างกรอบไว้แล้วว่าเนี่ยความสัมพันธ์มีความรู้สึกนี้เราอยู่ในแค่ในกรอบนี้มาโดยตลอดกรอบสี่เหลี่ยมอันเล็กๆอันหนึ่งว่าความรู้สึกในความสัมพันธ์จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าแพรวเขาเข้ามาทำให้กรอบนั้นน่ะหายไปและทำให้เราได้รู้ว่ามันมีความรู้สึกที่ดีกว่าเดิมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราเคยดีที่สุดในชีวิตเราอ่ะ 50% อะแต่ว่าเขาไม่รู้นะคะ 50% ของเขาอาจจะคือแบบสุดแล้วในชีวิตเขาแต่ว่าแพรวเข้ามาทำให้กราฟจาก50เป็น100อย่างเงี้ยเหมือนทำให้เจอความรู้สึกที่ดีกว่าเดิมที่มินไม่เคยเจอมินก็เลยเริ่มกลับมามองตัวเองว่าความสัมพันธ์มันแบบมีความรู้สึกที่ดีมากกว่านี้ได้จริงหรอก็เลยทำให้ยิ่งสนใจในตัวแพรวแล้วก็เดินหน้าเรียนรู้กับแพรวใช่ Okay, so actually she wants to say that Min, she's not defined herself as a straight girl, but because she was with like her ex-boyfriend that like the whole time, so that make me like it made she feel that like probably like she likes a guy, but after break up and Prel like came into her life, so Prel like show her more about like in terms of the relationship that her ex-boyfriend already at first already defined like everything like step by step, that this is like the rules, this is like the kind of relationship that he already set. But when Prel came,
So she broke all that rules and like show her in the better way. So that makes her realize realize that oh there is like something new, something like more excited, something better. So that make her interested in Proud. ของหนูนะคะที่คิดว่าอะไรน่าจะแบบทำให้เขาเปลี่ยนใจใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นที่การกระทำเรา โอเค ก็เราแบบแสดงออกชัดไงว่าเราชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่แบบการกระทำเราที่อาจจะเอาชนะใจเขาได้ Okay. So for her, definitely the action because she's already like clear at the first place that she's like she likes Min, and so that I think so she think that could change like her Min's heart, like an opinion that okay because like her action everything is very obvious that she's interested in her, she wants to win her heart, so that's that's the reason. Es insistente, sabe lo que quiere. เขาบอกว่ามันดีมากเลยที่แบบรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And even though you already had a first approach as a couple in Us, Girl Rules is your first project where you share this kind of intimate scenes. How was it for you as actresses to portray these moments? อืมตอนแรกเลยแบบได้อ่านบทหรือว่ากำลังจะได้ถ่ายจริงๆ กังวลมาก เพราะว่ามันใหม่สำหรับคู่เรามาก ก็เลยมีความกังวล มีความแบบไปปรึกษาพี่ผู้กำกับหรือว่าไปปรึกษาคนอื่นว่าต้องทำแบบไหนต้องยังไงการจัดท่าทางเนี่ยคือกังวลไปหมดเลยว่าเพราะว่าเราอยากให้มันออกมาดี แต่ว่าพอจริงๆแล้วพอได้ทำจริงๆแล้วอะอะไรที่เราไปถามมาไปปรึกษาคนอื่นมาการจัดนู่นนี่นั่นอะมันไม่ต้องใช้เลยมันแค่ปล่อยไปตามธรรมชาติปล่อยไปตามโฟลว์ปล่อยไปตามจังหวะของทั้งสองคนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า ไม่มีอะไรน่ากังวลเลย แบบเราแค่กังวลไปก่อนเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะ Okay, so at the beginning she was so worried about it, so because this kind of thing is very new for both of them, and so that's why like she started to ask for people for some advice because she was so worried, and she got a lot as well like advice about this, but when it comes to an acting it's quite like natural, everything is come naturally, so it's very like nothing to worry about, so it's just like go with the flow. Lo hicieron muy bien, realmente. Que no แล้ว se ก็ทำ preocupe. ออกมาได้ดี so ¿cómo? Que no se preocupe. อ่าคือแบบว่าแต่ว่าพอในเรื่องคือทำออกมาได้ดีมากเลยแบบไม่แบบว่าต้องกังวลอะไรเลยค่ะเขาบอก แล้วก็สำหรับคุณมิ้นคุณมิ้มล่ะคะ ของหนู ตอนแรกตื่นเต้น เพราะว่าเหมือนในเรื่อง Us เราได้เจอกันแค่แบบแค่นิดเดียว แต่มาเรื่องนี้มันแบบ มันเป็นอะไรที่แบบใหม่ๆมาก แล้วก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำไม่ใช่ทำยังไง แต่ว่าแบบ ไม่รู้ว่ามันควรจะแบบว่า มันยังไงดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็ขี้เขินไงเราก็เขินแล้วก็ทำตัวไม่ถูก แต่ว่าพอได้มาเล่นจริงๆก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่เราคิดทุกอย่างที่เรากังวลมันมันโอเค แล้วก็เราปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติตามที่เรารู้สึกเนี่ยค่ะ Okay, so at the beginning is also very excited, and because this kind of thing is very new for her as well, because when it was in Us the series, she only like met View for a very short time, and but this time it's like at first she didn't know how to act, how to start, and also her personality is like she's shy, but when it's come to acting so everything was go like naturally and she just go with the flow. Each of you has played a character with a very heavy past
In us, Nene came from a very painful childhood, and in Garus, Min comes from a completely toxic and abusive relationship. In both stories, your characters support each other in different ways. How different it is for each other of them to learn how to let themselves be held. ก็คือกับวิวใช่ไหมคะหมายถึงว่าตัว ใช่ ละค ค่ะ ร ใช่ค่ะนี่กับเนเน่แล้วก็ที่มาเป็นมินใช่ไหมคะ อืม ของหนูในตัวเนเน่หนูรู้สึกว่าปมครอบครัวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ใหญ่มากๆแล้วเหมือนในตัวเนเน่เนี่ยเขาขาดความรักมาโดยตลอดเขาไม่ได้รับความรักจากพ่อไม่ได้รับความรักจากแม่เพราะฉะนั้นเขามีแค่ตัวเขาคนเดียวการที่มีคนอื่นเข้ามาซึ่งเป็นโอ๊ตหนูรู้สึกว่ามันทำให้ตัวเนเน่รู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วก็ในที่สุดเขาก็ได้รับความรักสักทีเนี่ยค่ะก็เลยคิดว่า การที่ให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือมันเป็นอะไรที่เติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดไป Okay, so from like Nene, from us, so she has a very like family conflict background, right? So like she didn't receiving like the love from dad and mom. So when Oat came, so she feel that somehow like she completing her and she learned that like sometimes to open to receive love and like from others or help from others is fulfilling her. I need to say something about Nene to Min. I was a big fan of Nene. I was literally screaming for her in every episode. No one will ever convince me that Nene was a villain, okay? And I'm telling him this because my followers know it's my thing. Whenever I see you in any show, I end up shouting Nene la lana always. คือเขาอยากมามีเรื่องสารภาพค่ะว่ากับคุณนิมว่าเขาเป็นแฟนคลับแบบตัวยงของเนเน่เลย แล้วก็คือแบบว่าทุกคนคือรู้หมดคือเขาทำช่องใช่ไหมคะแล้วก็แฟนที่ follower ของเขาก็จะรู้ว่าเขาชอบเนเน่มากแล้วคือเขาไม่เชื่อเลยนะว่าแบบเนเน่จะเป็นตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เนเน่โผล่มาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าโอ๊ยเนเน่ลานาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาแบบว่าคอยซัพพอร์ตคอยเชียร์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบเสียอาการมาก ชอบมาก เป็นค่ะ งั้นแสดงว่าต้องเป็นแฟนคลับโอ๊ตด้วยนะ เพราะว่าโอ๊ตก็เป็นคนเดียวที่ไม่คิดว่าเนเน่ร้าย So if you don't think that Nene was like feline, Yes, so yes. you should so you should like Oat as well because like Oat having sharing the same thought. Okay. ทั้งหมดเลยถ้ารวบรวมเรื่องราวทั้งหมดมาเป็นหัวข้อหลักๆคิดว่าทำให้เรียนรู้เรื่องการรักตัวเองหมายถึงว่าการที่ยอมให้แพรวเข้ามาในชีวิตทำให้มินรักตัวเองมากยิ่งขึ้นทำให้มินรู้ว่าตัวเองก็มีความต้องการได้เหมือนกันใช่เนี่ยเป็นประเด็นหลัก ได้ค่ะ so what she learned from this is that about self-love and to letting Prel coming into her life so Prel like show her of like somehow to love herself more. And I want to thank you for shedding light on violence against women and the way it is often ignored by authorities. I think you both have a very large platform, and having your characters address such serious issues is incredibly important and meaningful. So thank you. โอเคแล้วก็เขาอยากจะขอบคุณทั้งสองคนนะคะที่ช่วยเหมือนเป็นแบบว่าช่วยสะท้อนประเด็นความรุนแรงแบบ
สำหรับผู้หญิงแล้วก็เหมือนเป็นกระบอกเสียงให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะถูกมองข้ามบ่อยๆ แล้วก็คือซึ่งแบบว่าทั้งสองคนคือมีแบบแพลตฟอร์มใหญ่มากที่จะได้เอ็กซ์เพรสหรือว่าได้โชว์ในเรื่องของเรื่องนี้ค่ะ ก็เลยแบบว่ามันสำคัญมากเลย แล้วก็มีความหมายกับผู้หญิงหลายคนมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ยินดี ดีมาก มาก ค่ะ ๆค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่แบบตั้งแต่อ่านบทเลยว่าจะได้เล่นซีนอะไรแบบนี้ เพราะมันเกิดขึ้นแบบว่าจริงในแบบชีวิต ในชี จ วิ ริ ต ง จริ แล้ว ง ก็แบบมันใกล้ตัวมากก็เลยแบบดีใจที่ได้สื่อสารออกไปค่ะ ใช่ค่ะ feel so pleasure and honor like to be part of this to express and like to share like this kind of the violence against women so after like she got the role so she already feel that okay this is very important Is there Okay. anything you can tease for us about Big Love Feeling? คำถามต่อไปนะคะ พอจะมีอะไรที่จะสปอยเล็กๆ เกี่ยวกับ Big Love Feeling ไหมคะ สปอยเนี่ย จริงๆอะยังไม่มี คือถ้ามีให้สปอยอะสปอยแน่ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้สปอยจริงๆเพราะว่าตอนนี้เรากำลัง Girl Rule เดินสาย Girl Rule ก็เลย ยังไม่มีเกี่ยวกับ Big Love Feeling ให้สปอยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สปอยได้คือเราจะทำให้มันออกมาดีแน่นอนค่ะ ใช่ อื ค่ะ มโอเค เพราะเราตั้งใจมาก ใช่ เราตื่นเต้นกับสิ่งนี้มากแล้วเราอยากจะไปทำแล้ว ตอนนี้เลย ใช่ โอเค สัญ so ญาว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ดีที่สุด Okay, so for like teasing or spoiling is nothing yet, but what they can confirm like right now is that they're going to like make it 100% and like we're working hard for it because they're already ready for it. So promise that going to do their best. And do you know anything about Argentina? รู้ไหมคะเกี่ยวกับประเทศอาร์เจนตินา รู้ รู้อะไรเกี่ยวกับประเทศ ยัง รู้ ไม่ อะไร เคย บ้าง ไป คะ แต่ว่าอยากจะลองไปมาก เพราะว่ารู้แค่ประมาณว่าทีมบอล มี ดัง บอลใช่ ชื่อ เรื่องที่ดังๆเลยใช่ไหม นัก คือบ อล นักบอล เมสซี่ Okay. Mims, ใช่ Mims, she knows Messi. Of Like course. they both know about football, but Mim know about Messi. And View really want to go to visit Argentina. Bueno, la esperamos, cuando quiera. โอเค เดี๋ยวเขาจะรอไว้ตลอดเลยค่ะ มาเมื่อไหร่ก็ได้เลย ยินดีต้อนรับนะคะ Porque siempre las actrices del GL van generalmente a Brasil y nadie viene a Argentina, aunque está muy cerca, así que ojalá puedan venir. โอเค เพราะว่าปกติเวลาที่มีแบบว่าคู่นักแสดงไปอะค่ะ ทางฝั่งลาตินอเมริกาคือจะไปประเทศบราซิล แต่บราซิลกับอาร์เจนตินาอยู่ใกล้กันเลย เขาก็เลยแบบเสียใจว่าไม่ค่อยได้มาอาร์เจนตินาค่ะใช่ ขอ And ให้ ก็ร เรา อ สองคนได้มีโอกาสไป so like we really would love to go to Argentina both of thank us you. And can I teach you some phrase in Argentine Spanish? เขาอยากจะสอนคำเป็นสเปนิชแบบในอาร์เจนตินาค่ะ ที่ในคนอาร์เจนตินาใช้กันได้ไหมคะ โอเค ได้ค่ะ โอเค โอเค Okay. Is che, เช ลอง che, ชิง ชิง เชชอช้างค่ะ เช เชค boludo, boludo. โบรุโต Yes. เชค โบรุโต Yes, che boludo. เช เชค ค โบ โบ รุ รุ โต โต Yes. แปลว่าอะไรเหรอคะ It's like saying hey dude, but it's Hey like dude แบบ very informal, but it's so common to hear. เหมือนมันจะเป็นแบบว่าคำทักทายกันแบบ Hey dude แบบว่าไงเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือใช้กันเยอะมากที่อาร์เจนตินาแบบไม่ได้เป็นแบบทางการนะคะ แบบพูดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ If you are a เชค man, โบรุโต if you are a man, it's che boludo. If you are a woman, it's che boluda. เชโบรุโต ถ้าเป็นผู้ชายใช้เชโบลูโดแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงใช้เชโบลูดะ เชค โบรุโต Yes, Che che boluda. boluda. And the other expression I Che want boluda. to say is
Qué copado. Qué copado. เฮ้ ¿Qué? เก๋ ¿Qué copado? เค ¿Qué? โกะเคโกะปาโลเคโกะปาโร Qué copado. เคโกะปาโร Yeah. เคโกะปาโร Like really เค cool. โกะปาโร Qué copado. เคโกะปาโร เก็บกับบัตรโดดอเด็กค่ะโด อ๋อ เก็บกับบัตร เคโกะปาโด Qué copado. It's like really cool. Really cool. เคโกะปาโด แบบว่าแบบเลิศมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคโกะปาโด Is there something specific you want me to teach you in Spanish? อยากจะเรียนคำไหนหรือว่าอยากจะทราบคำไหนภาษาสเปนอะไรอย่างนี้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ¿Cómo Gracias. se dice? Ujú. Gracias. อ๋อ มา เคยได้ยิน บิริซิส Gracias อ๋อ Gracias. Gracias. Gracias gracias Yes. Gracias gracias You need to teach me how to say a phrase in Thai. แบบสอนคำอะไรเขาหน่อยได้ไหมคะ ภาษาไทย ภาษาไทยเหรอคะ ใช่ I ทัก know ทายเลยตอนเนี้ย I know the basic things like opunha, sodiha, อ๋อ shopushin, shopushai. ชอบผู้หญิงชอบผู้ชาย Loklela, loklela. เลิศเลยแหละ อ๋อเลยล่ะโอ้เป็น ฉันอยากเจอคุณ นี่ Slowly. ฉัน Shan, อยาก ya, shan, ya. เจอ เจอ It's difficult. เจอ Shan, right? Shan, ฉัน shan, อยาก ya, เจอ เจอ de, คุณ คุณ kun. Shan, right? De, kun. It's impossible. ได้ I prefer shan raccoon, shan raccoon. โอเคต้องบอกความหมายเขาไหมคะ โอเคฉันอยากเจอคุณ significa quiero verte Oh, quiero verte. Okay. อือหือ This interview means a lot to me, so thank you very much for taking the time to speak with me. And I wish the best of luck for you with the upcoming project. And I hope we can talk about it later in the future. โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับอินเทอร์วิวนี้นะคะ มีความหมายสำหรับเขามากเลย แล้วก็ขอให้แบบว่าทั้งสองคนนะคะ โชคดีแล้วก็กับโปรเจกต์ใหม่ด้วย แล้วก็รอเจอกันถ้าสมมติว่ามีโอกาสครั้งหน้านะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ค่ะ นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ Thank you. thank you Thank you. See you. บาย see you bye bye Bye. ค่ะ Thank you. Bye bye. ขอบคุณค่ะ Bye. Bye. ค่ะ บ๊ายบาย